ตอนที่12คิดอีกทีเมื่อทั้ง3เปลี่ยนชุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยความเหนื่อยล้าจากการเล่นน้ำจ๋าจึงขอเอนตัวนอนยาวตรงเบาะด้านหลังของรถโดยให้บัวนั่งด้านหน้าข้างๆคนขับแทนในขณะที่ภูสิตากำลังขับรถอยู่นั้นก็เป็นเวลาจวบเย็นใกล้ค่ำแล้วกว่าจะถึงบ้านก็คงจะค่ำมืดกันพอดีท่ามกลางความเงียบสนิทไม่มีแม้แต่เสียงเพลงจากวิทยุเงียบจนได้ยินเสียงลมจากเครื่องปรับอากาศของรถหรือแม้แต่เสียงลมหายใจของแต่ละคนก็ยังได้ยินหลังจากที่ต่างคนต่างก็เพิ่งจะสนุกกันมาแต่ตอนนี้บรรยากาศในรถกลับเกิดความอึดอัดขึ้นมาอีกครั้งภูสิตาทนความอึดอัดนั้นไม่ไหวอีกต่อไปเธอจึงตัดสินใจพูดอะไรสักอย่างเพื่อทำลายกำแพงนั้นบัวไม่ง่วงเหรอภูสิตาพยายามชวนคุยในขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปยังถนนข้างหน้าก็นิดหน่อยค่ะภูสิตาเหลือบมองลูกสาวที่กำลังหลับสนิทอยู่ที่เบาะด้านหลังทางกระจกก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วพูดขึ้นหลับก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูอยากอยู่เป็นเพื่อนคุณก่อนบัวตอบกลับพร้อมทั้งหันมามองภูสิตาเล็กน้อยมีอะไรหรือเปล่าคะฉันขอโทษนะเรื่องเมื่อวานเพราะโมโหเลยไม่ทันได้คิดก่อนพูดหญิงสาวเจ้าอารมณ์ตัดสินใจพูดความในใจออกมาเพื่อขจัดความอึดอัดที่กำลังเกิดขึ้นบัวได้ยินเช่นนั้นก็เงียบไปเป็นเพราะไม่รู้ว่าจะตอบอะไรกลับไปดีเธอหันกลับไปมองถนนข้างหน้าด้วยความเงียบงันและใบหน้าที่เพียงแต่รอยยิ้มแห้งๆเท่านั้นภูสิตาสังเกตเห็นอีกคนเงียบไปมันทำให้เธอยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่าบัวยังคงไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธออยากอธิบายให้เข้าใจว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรภูสิตาเห็นเช่นนั้นจึงเอามือข้างหนึ่งยื่นมากุมมือบัวเอาไว้ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จับพวงมาลัยอยู่ขณะที่สายตายังคงจับจ้องไปยังถนนข้างหน้าเช่นเดิมในขณะนั้นเองสัมผัสเล็กๆที่เกิดจากความจริงใจก็ทำให้บัวหันมาสนใจภูสิตาได้สำเร็จเธอจึงเริ่มที่จะอธิบายเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นคือฉันกับวินเราจบกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่เขาออกจากบ้านไปเขาตัดเราสองแม่ลูกแบบไม่มีเยื่อใยเลยเพื่อไปอยู่กับผู้หญิงอีกคนเราก็เลยทำข้อตกลงกันว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกอีกซึ่งเขาก็เซ็นยอมรับนะแต่พอมาตอนนี้เขากลับมาทวงสิทธิ์เป็นพ่อฉันก็ไม่เข้าใจภูสิตารู้สึกโล่งใจที่ได้เล่าปัญหาของเธอให้คนที่ไว้ใจฟังความอึดอัดใจได้ลดลงเมื่อเธอได้ปลดปล่อยออกมาแต่เมื่อบัวได้ฟังเรื่องทั้งหมดที่ภูสิตาเล่ามาเธอก็อึ้งไปพักหนึ่งไม่คิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะเจอเรื่องราวแย่ๆได้ขนาดนี้ก่อนที่เธอจะกลับไปนึกถึงคำขอของนิพาซึ่งอยากให้เธอช่วยสืบเรื่องสาเหตุการเลิกกันของภูสิตาและสามีเก่าบัวจึงเข้าหลังจากที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดไปภูสิตาสังเกตเห็นบัวเงียบอีกครั้งฉันขอโทษนะที่เอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มาเล่าให้เธอฟังภูสิตาพูดขึ้นน้ำเสียงสั่นเครือน้ำใสๆในดวงตาเริ่มเคล้าคลอในขณะที่เธอกำลังจะเอามือที่กุมมือบัวออกมาแต่อีกคนกลับยื่นมืออีกข้างหนึ่งจับมือเธอเอาไว้แทนไม่เป็นไรนะคะตอนนี้คุณก็มีน้องจ๋าซึ่งหนูเชื่อว่าน้องคือกำลังใจที่สำคัญที่สุดของคุณแน่นอนไม่ต้องไปสนใจเรื่องในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะทำปัจจุบันให้ดีดูแลน้องจ๋าให้ดีก็พอนี่คะจริงไหมบัวให้กำลังใจภูสิตานั้นทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมากทั้งคู่เลยปล่อยมือออกจากกันเพื่อที่ภูสิตาจะได้หันไปขับรถต่อไปขอบใจนะนี่เธอไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหมภูสิตาถามกลับด้วยรอยยิ้มอ่อนๆหนูจะโกรธคุณได้ยังไงคะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยฉันพูดแรงขนาดนั้นไม่โกรธเลยจริงเหรอภูสิตาถามอย่างแปลกใจเธอละสายตาจากถนนมามองอีกคนครู่หนึ่งก็มีน้อยนิดหนึ่งค่ะแต่แค่แป๊บเดียวอีกวันก็หายแล้วอีกอย่างหนูก็เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมคุณถึงโมโหขนาดนั้น
บัวตอบด้วยรอยยิ้มที่สดใสภูสิตาเห็นเช่นนั้นจึงเชื่อว่าเธอไม่มีอะไรในใจแล้วจริงๆนี่เธอหายโกรธง่ายจริงๆเลยหญิงสาวที่กำลังขับรถเอามือข้างหนึ่งขยี้ผมบัวเบาๆคล้ายว่าหมั่นเคี้ยวซึ่งนั่นทำให้บัวแปลกใจไม่น้อยเนื่องจากเธอไม่เคยเห็นมุมนี้ของภูสิตามาก่อนบัวมองภูสิตาด้วยท่าทางที่ตกใจอยู่อย่างนั้นด้วยเสียงที่ยังคงเงียบภายในรถเธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นได้ชัดเจนพักหนึ่งบัวเรียกสติตัวเองกลับมาได้ก่อนที่จะหันกลับไปมองถนนข้างหน้าต่อแล้วคุณได้บอกเรื่องนี้กับใครบ้างหรือเปล่าคะบัวถามขึ้นไม่นะ เรื่องส่วนตัวฉันไม่ค่อยบอกใครหรอกอ้าวแล้วทำไมถึงบอกหนูล่ะคะก็ถ้าจะจ๋าไว้ใจเธอแสดงว่าฉันก็ไว้ใจเธอได้นะสิภูสิตาหันมาตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่จริงใจบัวได้ยินเช่นนั้นเธอมองหญิงสาวด้วยความรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่ไม่ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่พลาดไปในวันนั้นวันที่นิพายื่นข้อเสนอมาให้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคุณต้องไว้ใจหนูคนเดียวนะคะอย่าไว้ใจใครง่ายๆอีกบัวพูดขึ้นด้วยสีหน้าจริงจังพร้อมทำน้ำเสียงที่ดูห่วงใยนั่นเรียกความประหลาดใจให้คนฟังไม่น้อยรับปากหนูได้ไหมคะบัวย้ำอีกครั้งเพื่อความสบายใจคงไม่ล่ะขนาดตอนคบกับวินฉันยังไม่ได้ไว้เขาขนาดนี้เลยบัวได้ยินคำตอบเช่นนั้นก็สบายใจเธอไม่ต้องการให้ใครทั้งนั้นมาเอาเรื่องน่าเสียใจเช่นนี้เล่นงานภูสิตาเพราะมันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงจ่าได้ด้วยซึ่งที่ผ่านมาแม่ลูกคู่นี้คงผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะพอแล้วบัวจึงไม่อยากให้มีอะไรมาทำให้ทั้งสองต้องเสียใจอีกเมื่อภูสิตาขับรถเพลินๆกลับมายังบ้านของเธอโดยมีจ่าที่หลับอยู่บนเบาะหลังพร้อมทั้งบัวที่เผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยความเหนื่อยล้าภูสิตาจึงลืมไปว่าต้องไปส่งอีกคนที่หอพักก่อนภูสิตาจึงลงไปเปิดประตูรั้วอย่างช้าๆก่อนจะขับรถเข้าบ้านคิดว่าเดี๋ยวส่งจ่าเข้านอยก่อนจึงค่อยกลับไปส่งบัวอีกรอบหนึ่งเมื่อขับรถเข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอจึงปลุกทั้งคู่ที่กำลังหลับไหลอยู่ในรถให้ตื่นขึ้นบัวจ่าลูกถึงบ้านแล้วค่ะภูสิตาเขย่าตัวทั้งคู่เบาๆเด็กน้อยคล้ายจะงอแงที่โดนปลุกในขณะกำลังหลับฝันดีเธอขยี้ตาตัวเองเบาๆเหมือนกับบัวที่ตื่นขึ้นมาด้วยท่าทางงัวเงียก่อนที่ทั้งคู่จะลงจากรถพร้อมกันถึงเหรอคะบัวมองรอบๆเธอคิดว่าถึงหอพักของเธอแต่มันไม่ใช่ขอโทษทีนะฉันขับเพลินไปหน่อยลืมไปส่งเธอเลยไม่เป็นไรเลยค่ะหนูเรียกแท็กซี่ได้บัวตอบด้วยรอยยิ้มแสนจะง่วงนอนดวงตากึ่งหลับกึ่งตื่นมือจูงเด็กน้อยที่ดูเหมือนจะง่วงนอนไม่แพ้กันที่จริงเธอนอนที่นี่ก็ได้นะนอนห้องจ่าเลยไม่รบกวนดีกว่าค่ะเดี๋ยวส่งจ่าเข้านอนหนูเรียกรถมาเองได้งั้นเอาที่เธอสะดวกละกันภูสิตาพูดจบกำลังจะเดินเข้าบ้านแต่ทว่าเด็กน้อยก็ร้องไห้ขึ้นมางอแงด้วยความง่วงนอนหญิงสาวผู้เป็นแม่หันกลับมาได้แต่มองด้วยท่าทีเลิกหลักทำอะไรไม่ถูกบัวที่ยืนอยู่ก็ตาตื่นทันทีเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ของจ๋าน้องจ๋าเป็นอะไรไปคะจ๋าอยากให้พี่บัวนอนด้วยบัวได้ยินเช่นนั้นก็พูดอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าจ๋าละเมอหรือเพราะอยากให้เธอนอนด้วยจริงๆนอนที่นี่เถอะนะนี่ก็ดึกแล้วนะภูสิตาพูดขึ้นก็ได้ค่ะไม่ร้องนะคะคนดีบัวตอบพร้อมกับเช็ดน้ำตาบนใบหน้าเด็กน้อยที่ไหลมาอย่างกับสายน้ำจ๋าพยักหน้าไม่ตอบอะไรแต่นั้นทำให้เธอหยุดร้องไห้ได้ทันใดนั้นเองจ๋าก็จูงมือบัวเข้าบ้านไปทันทีทั้งสามเข้ามายังห้องนอนของจ๋าบัวพาเด็กน้อยลงนอนตรงพื้นที่ตรงกลางของเตียงส่วนเธอนอนข้างๆพลางลูบศีรษะจ๋าเบาๆด้วยความเอ็นดูส่วนภูสิตาก็เข้าไปนอนลงข้างๆลูกสาวได้เช่นกันนอนนะคะคนเก่งของแม่ภูสิตากระซิบเบาๆจนจ๋าเริ่มเคลิ้มหลับไป
หญิงสาวผู้เป็นแม่นอนตะแคงมองหน้าลูกสาวตัวน้อยอยู่อย่างนั้นจนเผลอหลับไปด้วยในที่สุดบัวที่นอนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเจ้าจ๋าเธอแอบยิ้มเบาๆเมื่อเห็นภูสิตาหลับไปพร้อมกับลูกสาวพลางมองใบหน้าทั้งคู่สลับกันไปมาจึงเพิ่งสังเกตเห็นว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันมากอย่างกับฝาแฝดก็แม่ลูกกันนี่นะบัวมองลงไปยังริมฝีปากของเจ้าจ๋าซึ่งเป็นส่วนเดียวที่ไม่เหมือนแม่ของเธอเท่าไหร่นักเธอเอานิ้วมือข้างหนึ่งแตะริมฝีปากเด็กน้อยเบาๆก่อนจะจุดหน้าผากด้วยความเอ็นดูเด็กหลังจากนั้นบัวก็เหลือบไปมองภูสิตาเพื่อสังเกตริมฝีปากของเธอเช่นเดียวกันบัวยื่นมือข้ามเด็กน้อยที่กำลังหลับไหลเพื่อแตะริมฝีปากภูสิตาเบาๆเธอมองหน้าหญิงสาวที่กำลังหลับตาพริ้มด้วยความเห็นใจที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องมาเจอกับเรื่องหนักหนาได้ขนาดนี้ทันใดนั้นเองบัวจึงเลื่อนมือขึ้นจากริมฝีปากภูสิตาไปยังแก้มของเธอเบาๆพลางสัมผัสแก้มที่อ่อนนุ่มเหมือนเด็กน้อยไม่ต่างอะไรกับตอนที่จับแก้มเจ้าจ๋าเล่นแต่สิ่งที่ต่างกันคือขนาดอายุมากแล้วแต่แก้มของเธอยังน่าสัมผัสน่าทนุถนอมอยู่เลยภายใต้ความแข็งแกร่งนั้นคุณก็ยังมีมุมที่อ่อนแออยู่สินะบัวพึมพำอยู่ในใจเมื่อจ้องใบหน้าของหญิงสาวนิ่งในขณะที่เธอหลับพร้อมทั้งมองลงไปยังริมฝีปากที่สวยได้รูปแต่แล้วจู่ๆหัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้นมาเสียอย่างนั้นอะไรเนี่ยบัวเผลออุทานออกมาเบาๆด้วยความแปลกใจว่าตัวเองเป็นอะไรขึ้นมาที่จู่ๆใจก็เต้นแรงออกมาอย่างไม่เคยเป็นบัวจึงรีบดึงมือกลับมาทันทีในเวลาเดียวกันนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นทำให้เธอเรียกสติตัวเองกลับมาได้หลังจากที่ตกในภวังค์อยู่พักหนึ่งเธอเอามือถือออกมาดูก่อนจะเห็นว่าเป็นแม่ที่โทรมาหญิงสาวมองไปยังชื่อที่โชว์อยู่หน้าจอพร้อมกับมองนาฬิกาสลับกันเธอสังเกตว่าดึกแล้วทำไมแม่ถึงโทรมาป่านนี้นะมีอะไรหรือเปล่าบัวเริ่มใจคอไม่ดีจึงลุกขึ้นจากเตียงนอนของเด็กน้อยอย่างช้าๆเพื่อจะได้ไม่เป็นการปลุกทั้งคู่ก่อนจะเปิดประตูห้องเดินออกไปเบาๆจากนั้นเธอจึงกดรับสายทันทีค่ะแม่ทำไมโทรมาป่านนี้ล่ะคะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าบัวรับสายก่อนจะพูดได้เสียงเบาเชิงกระซิบแม่โทรมากวนลูกหรือเปล่าปลายสายถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเปล่าเลยค่ะบัวยังไม่นอนแม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะทำไมเสียงสั่นๆพ่อทำไมคะแม่พ่ออาการหนักแล้วลูกหมอบอกต้องผ่าตัดสมองต้องรีบแล้วด้วยไม่งั้นพ่อจะกลายเป็นเจ้าชายนินทาปลายสายพูดไปร้องไห้ไปคนเป็นลูกได้ยินเช่นนั้นเธอถึงกับเข่าซุดลงไปนั่งกับพื้นด้วยความอ่อนแรงพร้อมกับน้ำตาของเธอที่ค่อยๆไหลออกมาแบบไม่ทันรู้ตัวอะไรนะบัวอุทานเสียงเศร้าเธอกำมือแน่นด้วยความเสียใจอย่างยิ่งที่ไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้ในตอนนี้ยายอัญชันกับต้นน้ำบอกว่าจะไม่เรียนต่อแล้วจะออกมาช่วยบัวหาเงินนะลูกปลายสายตอบเสียงสั่นเครือทำให้บัวอึ้งอ้าปากค้างไปพักหนึ่งเพราะเธอหวังอยากให้น้องๆทั้งสองคนของเธอเรียนจบจนถึงปริญญาตรีอยากให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเธอจึงห้ามแม่เอาไว้ไม่ได้นะแม่ให้น้องหยุดเรียนไม่ได้นะไม่เป็นไรหรอกลูกสองคนนั้นเขาตัดสินใจเองอีกอย่างจะได้ช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายบัวด้วยนะถ้าเราช่วยกันพ่อต้องหายแน่ๆไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะแม่ให้น้องๆเรียนต่อนะบัวกำลังหาเงินอยู่อีกอย่างตอนนี้บัวได้ตลาดเพิ่มแล้วทำของขายเยอะขึ้นแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะบัวตอบปลายสายเธอพยายามควบคุมโทนเสียงให้นิ่งที่สุดเพื่อไม่ให้แม่รับรู้ว่าเธอกำลังร้อนใจอยู่แต่หมอบอกว่าถ้าเกินอาทิตย์นี้ก็อาจจะไม่ทันนะลูกฮะอาทิตย์นี้บัวอุทานด้วยความตกใจอาทิตย์เดียวเธอจะหาเงิน300,000มาได้จากที่ไหนกันเนี่ยอาทิตย์นี้ทันอยู่แล้วค่ะแม่รอหน่อยนะ
หนูจะรีบหาเงินไปให้ ถึงจะร้อนใจเพียงใด แต่บัวก็เลือกที่จะเก็บมันไว้เพียงลำพัง จริงเหรอลูก ถ้าลูกไม่ทันจริงๆต้องรีบบอกแม่นะ ถึงยังไงก็ยังมีตัวเลือกสุดท้ายอยู่นะ ตัวเลือกไหนคะ แม่ว่าจะเอาบ้านไปจำนองไง แล้วเรามาช่วยกันผ่อนก็ได้นะ ไม่ต้องหรอกค่ะแม่ บ้านกว่าเราจะได้มา ยังไงบัวหาทันอยู่แล้ว แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ บัวตอบปลายสายไปอย่างนั้น ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่า จะหาเงินจำนวนนั้นมาได้จากที่ไหน แต่ก็ต้องตอบไปเพื่อทุกคนจะได้ไม่ต้องเป็นกังวลไปมากกว่านี้ ที่เหลือ เธอก็คงต้องพยายามมากกว่านี้ ได้จ้ะ งั้นแม่ไม่กวนหนูแล้ว นอนเถอะ ค่ะ บัวรักแม่นะคะ บัวตอบปลายสายพร้อมกับบอกรักก่อนที่จะวางสายไป เมื่อบัวคุยกับแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น พลางร้องไห้อยู่คนเดียวพักหนึ่ง ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ ที่ผ่านมาก็ทำแต่เรื่องดีๆมาตลอด ทำไมโชคชะตาต้องมาเล่นตลกอะไรแบบนี้ด้วย พ่อ หนูจะช่วยพ่อให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เธอพึมพำในใจ หลังจากที่ตั้งสติได้ บัวก็กลับเข้าห้องไปเช่นเดิม มองดูทั้งคู่ที่กำลังหลับไหลอยู่บนเตียง กอดกันอย่างสบาย เธอก็เดินเข้าไปเขียนโน้ตบนโต๊ะทำการบ้านของเด็กน้อยว่า หนูขอโทษนะคะ ที่ต้องกลับก่อนโดยไม่ได้ร่ำลา มีธุระด่วนจริงๆค่ะ แต่วันนี้หนูมีความสุขมาก ขอบคุณคุณภูสิตาและน้องจ๊ะจ๋ามากนะคะ ที่ทำให้หนูได้มีความทรงจำที่ดีแบบนี้ ครั้งหน้าเราไปเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ เช้าวันถัดมา หญิงสาวผู้เป็นแม่ตื่นขึ้นพบว่า เธอได้เผลอหลับไปบนเตียงน้อยๆของลูกสาว ก่อนที่จะพบว่าบัวไม่อยู่แล้ว เธอจึงปลุกจ๊ะจ๋าให้ไปอาบน้ำในเวลาต่อมาจ๊ะจ๋าเช้าแล้วค่ะลูก ค่ะ หลังจากที่เด็กน้อยลุกขึ้นเข้าห้องน้ำไปแล้ว หญิงสาวผู้เป็นแม่กำลังจะลงไปยังห้องครัวเพื่อเตรียมอาหารเช้า แต่ระหว่างที่เธอกำลังเดินไปที่ประตูห้องจ๊ะจ๋า เธอก็เหลือบไปเห็นโน้ตใบเล็กๆใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำการบ้าน จึงเดินเข้าไปเพื่ออ่านเนื้อหาในนั้น หญิงสาวอ่านไปยิ้มไป เธอรู้สึกโล่งใจที่ตอนนี้เธอกับบัวไม่ได้มีปัญหาคาใจกันแล้ว เมื่อวานเป็นอะไรที่น่าอึดอัดเหลือเกิน ครั้นเมื่อเคลียร์กันได้ทุกอย่างก็ดีขึ้น ทางด้านของบัว เช้านี้เธอเข้าเรียนตามปกติ ในระหว่างที่กำลังรออาจารย์เข้าสอนนั้น เธอก็นั่งดูมือถือไปเรื่อยๆเพื่อหางานเสริมทำ งานอะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลย หญิงสาวบ่นกับตัวเองระหว่างที่กำลังดูมือถือ เธอพยายามค้นหามาหลายงาน แต่ก็ไม่ถูกใจแม้แต่งานเดียว ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำงานอื่นซะด้วยสิ นอกจากขายของ แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย บัวพึมพำใส่ตัวเองอีกครั้งด้วยน้ำเสียงหนักใจ จากนั้นเธอก็เลื่อนไปหน้าอื่น หาตลาดเพิ่มอีกดีกว่า เธอเปิดไปยังเว็บไซต์หนึ่งที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ที่ให้เจ้าของตลาดมาประกาศพื้นที่ว่างให้เช่า ทันใดนั้นเธอก็เหลือบไปเห็นว่าสปายและขวัญกำลังเดินเข้าห้องเรียนมาด้วยท่าทางหลบๆซ่อนๆไงยะ ไม่ต้องแอบเลยทั้งคู่อ่ะพี่บัวสวัสดีค่ะสปายและขวัญทักทายดอกบัวด้วยรอยยิ้มแห้งๆก่อนที่จะเข้าไปนั่งข้างๆเธอเนี่ยแผ่นสปายทั้งนั้นแหละพี่อ้าวไหวงั้นล่ะยายขวัญพอเลยเอาเป็นว่าอย่าทำอีกละกันพี่สงสารออกัสเขาว่าแล้วอีกอย่างวันนั้นพี่อารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยแต่ที่เปลี่ยนไปคืออารมณ์ของเธอที่ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนแต่ก่อนไหนจะเกือบโดนรถชนเมื่อสักครู่อีกจนมีป้าแม่ค้าคนหนึ่งซึ่งอยู่แผงเยื้องๆกันทักขึ้นอ้าวหนูบัวสีหน้าไม่ค่อยดีเลยเป็นอะไรหรือเปล่าเปล่าค่ะป้าพอดีทำรายงานกับน้องดึกไปหน่อยหญิงสาวโกหกไปเพื่อจะได้ไม่ต้องเล่ายาวอ๋อแล้วพ่อหนูหายดีแล้วเหรอป้าแม่ค้าคนดังกล่าวถามขึ้นบัวยืนนิ่งได้พักหนึ่งพลางนึกในใจว่าเขารู้เรื่องของเราได้ยังไงกันนะอุตส่าห์ว่าจะไม่บอกใครกลัวถามกันวุ่นวายอีก
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยค่ะว่าแต่ป้ารู้ได้ยังไงคะก็ลงชมบอกนะสิว่าพ่อหนูไม่สบายอยู่ทำไมไม่พามารักษาโรงพยาบาลแถวนี้ล่ะหมอดีกว่าที่นู่นเยอะนะแม่อยากให้อยู่ที่บ้านมากกว่าค่ะการเดินทางที่นี่ไม่ค่อยสะดวกด้วยบัวตอบสั้นๆเธอสังเกตเห็นป้าแม่ค้าคนดังกล่าวทำสีหน้าไม่ค่อยดีอีกทั้งเริ่มมีร้านอื่นๆที่อยู่ข้างเคียงคอยแงหูฟังตลอดหญิงสาวจึงทำเป็นก้มหน้าลงเพื่อจัดของต่อไปไม่ต้องไปสนใจหรอกหนูบัวแม่ค้าพวกนี้ก็แบบนี้แหละลุงชมพ่อค้าแผงข้างๆเข้ามากระซิบอย่างน้อยก็มีลุงคนนึงที่ดีกับบัวอย่างจริงใจเมื่อจัดของเสร็จเธอตั้งหน้าตั้งตาขายขนมของเธออย่างตั้งใจเช่นเดิมถึงแม้จิตใจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นักแต่เธอก็ไม่อยากให้มากระทบกับงานที่เธอทำเวลาผ่านไปผู้คนมากหน้าหลายตาเดินผ่านไปมาในตลาดทั้งขาประจำก็มากขาจรก็เยอะเพราะนอกจากตลาดจะมีพื้นที่กว้างขวางและสะอาดแล้วยังเป็นตลาดที่หลายคนรู้จักมากพอสมควรอีกด้วยคนแล้วคนเล่าเดินเข้ามาซื้อขนมของบัวจนกระทั่งเหลือเพียงถุงเดียวเท่านั้นเธอลองก้มดูเงินในตะกร้าถึงจะขายดีแค่ไหนหรือต่อให้หาตลาดเพิ่มก็ยังไม่พอค่าผ่าตัดของพ่ออยู่ดีลำพังแค่ขายของเดือนหนึ่งก็ได้เพียงหลักหมื่นเท่านั้นถ้าหากจะขายดีหน่อยอย่างมากก็แค่500,000ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเงิน300,000ภายในอาทิตย์เดียวมันเป็นไปไม่ได้เลยแต่จะหาอะไรทำเพิ่มล่ะในเมื่อแค่นี้เธอก็แทบไม่มีเวลาอยู่แล้วในขณะที่บัวกำลังยืนคิดอะไรเพลินๆอยู่นั้นก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาเหลือถุงเดียวแล้วเหรอก็ขายดีอยู่นะลูกค้าคนหนึ่งพูดขึ้นพร้อมกับก้มลงดูขนมเพราะนำเสียงที่ฟังดูคุ้นหูบัวจึงรีบเงยหน้าขึ้นคุณนิพาหยุดดูขนมของบัวท่ามกลางคนติดตามรอบตัวเติม3 คนบัวไม่คิดว่าจะเจอเธอในตลาดแบบนี้คนอื่นๆที่อยู่ในระแวกนั้นต่างก็หันมามองกันด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็นเป็นที่สุดเมื่อคู่ปรับของดาวสภามายืนอยู่กลางตลาดหลายต่อหลายคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเธอมาที่นี่ได้ไงคะฉันจะมาเดินตลาดไม่ได้หรือไงถามแปลกๆบัวได้ยินเช่นนั้นเธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหยิบพลาสติกที่วางอยู่ใกล้ๆถาดขนมขึ้นมาเพื่อหยิบขนมหวานใส่ลงไปตอนนี้เหลือถุงเดียวแล้วค่ะรับไหมคะเอาสินิพาพูดพร้อมกับหยิบแบงค์พันในกระเป๋าสตางค์ของเธอยื่นให้แม่ค้าสาวตอนนี้หนูไม่มีแบงค์ย่อยเลยงั้นไม่คิดเงินแล้วกันนะคะบัวพูดด้วยรอยยิ้มอ่อนๆที่ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นักแต่ตอนนี้นิพาคือลูกค้าเธอจึงพยายามควบคุมโทนเสียงเอาไว้โถวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่กันจะยังไม่เอาเงินอีกนิพาสยะยิ้มพูดด้วยน้ำเสียงดูถูกพร้อมกับยื่นหน้าเข้ามานิดนึงเพราะกลัวพวกพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นจะได้ยินเข้าแม่ค้าสาวได้ยินเช่นนั้นก็ก้มหน้าลงพูดอะไรไม่ถูกเธอรู้สึกแย่ทุกครั้งที่นิพาพูดจาแทงใจเช่นนั้นแต่ก็ไม่กล้าตอบโต้อะไรออกไปเพราะเธอเป็นเพียงแม่ค้าตัวน้อยๆเท่านั้นถามจริงเถอะขายได้วันเท่าไหร่น่ะนิพาถามด้วยน้ำเสียงกระซิบปนดูถูกพร้อมกับยิ้มมุมปากที่ฟังดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่คำถามจริงๆสักเท่าไหร่ถ้าตลาดนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าส่วนที่อื่นก็อยู่600ถึง 1,000 ต่อวันบัวตอบตามความจริงด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่นเครือแต่ก็ไม่พอเนอะไม่งั้นเธอคงไม่หาตลาดเพิ่มนิพาแทงใจดำเพื่อให้บัวรู้สึกแย่ซึ่งนั่นก็ได้ผลบัวได้ยินเช่นนั้นเธอปวดหัวใจเหลือเกินน้ำตาเริ่มในตาแต่ก็พยายามคุมมันไว้ไม่ให้ไหลออกมาคุณต้องการอะไรคะเธอหันไปมองผู้คนรอบๆที่ยังดูอยู่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอถามหญิงสาวด้วยน้ำเสียงเบาและสั่นเครือนิพายื่นหน้าเข้ามาอีกครั้งก่อนจะพูดกับบัวด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ขายของแบบนี้เมื่อไหร่จะได้ค่ารักษาพ่อล่ะได้ข่าวว่าพ่อเธอก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เหรอบัวได้ยินเช่นนั้นจึงนิ่งไปเธอกำมือแน่นแต่ก็ตอบโต้อะไรออกไปไม่ได้นิพาทำการบ้านมาดีเธอให้คนของอาทิตย์สืบมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตลาดที่บัวขายของอยู่ประจำหรือแม้แต่การอัปเดตอาการพ่อที่ป่วยอยู่ดังนั้นเธอจึงคิดจะเอาเรื่องนี้มากดดันให้บัวยอมทำงานให้เธอให้ได้หนูขอร้องหยุดเถอะค่ะโอเคนิพากลับไปพูดเสียงปกติแต่ถ้าเธอเปลี่ยนใจพรุ่งนี้ไปหาฉันที่เดิมร้านเดิมนะเวลา4 โมงเย็นนิพาตอบกลับเสียงเรียบนิ่งพร้อมกับสีหน้าที่ดูจริงจังขึ้นเมื่อพูดในสิ่งที่ต้องการเธอก็เดินออกจากตรงนั้นทันทีปล่อยให้บัวน้ำตาไหลพรากอยู่อย่างนั้นท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาของพ่อค้าแม่